ร้อยสวัสดีสมาชิกทุกท่านเนาะวันนี้ PCP อาสาสิมาลำเกี่ยวกับที่ว่าการประกอบที่ว่าอิตาติโกเนาะอิตาติโกเนาะออกมาใหม่ล่าสุดปี2024เนาะข้าพเจ้าตัวนี้มาประกอบเข้ากันทักอีนี่เนี่ยจะว่าเขาเจ้าตั้มของใบลูกของนะเปิดบอดี้เนาะเห็นบอกเขาเจ้าตั้มลงไว้เนาะอยู่ในระบบแรกนี่มันขึ้นอยู่เนาะนะระบบอยู่ในนะพันนี้ยังมี2,000 APM เนาะข้าพเจ้าตั้มลงให้ลูกค้าทางฝั่งเรา1,115เนาะตามนี้เลยเนาะวันนี้ข้าพเจ้าสิอธิบายการขนส่งของ5ของข้าพเจ้าให้ฟังเนาะการขนส่งนี้มันจะมี2เส้นทางเนาะ1ขนส่งโดยบริษัทเนาะ2ขนส่งโดยลกเลยเนาะผู้ใดสนใจไปได้สามารถหาเบอร์โทรของข้าพเจ้าตามนี้เลยเนาะหากข้าพเจ้ามีข้อทุกข์ว่าจ้ะเนาะเราเข้ามาไปได้ข้าพเจ้ามีแต่เบอร์โทรนี้เนี่ยแล้วก็มันจะมีเบอร์โทรเบอร์เบียดเท่านั้นเนาะตอนนี้เป็น279เนาะเบอร์แอนเนาะเบอร์โทรเนาะมีแต่เบอร์โทรเดียวเนาะตามนี้เนาะทางฝั่งเรานี่เนาะประมาณนี้ผู้ใดสนใจไปได้สามารถโทรหาได้เนาะการขนส่งนี้มันจะมี2เส้นทางเนาะ1ขนส่งโดยลกเลยเนาะ2ขนส่งโดยบริษัทเนาะหากข้าพเจ้ามีข้อทุกข์ว่าจ้ะเนาะทุกๆสิ่งที่ว่าข้าพเจ้าใครเคยอ้อนี่มันจะมี QR code ของข้าพเจ้าโดยเฉพาะเนาะแต่ละอันนี้บ่คือกันเนาะ QR code นี่เนาะเวลาสแกนนี่มันจะออกมาชื่อเล่นนามสกุลตามตัวนี้แล้วก็มันจะออกมาหาจริงงานเนาะแล้วก็มันจะมีเบอร์โทรของข้าพเจ้าตัวนี้กับเบอร์โทรของเบอร์เวียนเนาะตามนั้นแหละเนาะ QR code นี่เนาะไว้ผู้ใดก๊อปปี้ได้เนาะเครื่องของข้าพเจ้านี่เนาะทั่วประเทศเรานี่มี16สาขาเนาะสาขาของข้าพเจ้านี่เนาะประมาณนี้เนาะสำหรับประเทศเวียดนามนี่มันจะมี46สาขาเนาะอยู่ลาวมี46สาขาเนาะและอีก76ประเทศเนาะข้าพเจ้าส่งเครื่องออกได้เนาะอยู่ประเทศไทยก็ข้าพเจ้าสามารถส่งได้เนาะปัจจุบันนี้เนาะผู้ใดสนใจไปได้สามารถโทรหาได้เนาะก็สิประมาณนี้เนาะเดี๋ยวครับจะอธิบายการประกอบให้ฟังเนาะว่ามันเป็นได้เนาะวิธีการประกอบอย่างต่างๆเนาะจะง่ายบ่เนาะตามนี้เลยเนาะก็เมื่อก็เอาซูเฟ่ไปนี่มาเนาะเครื่องอะไรมาจะตาเนาะเดี๋ยวสิประกอบให้ขั้นตอนเนาะเพราะว่าประกอบให้ขั้นตอนได้ดีกว่าเนาะมันจะเข้าใจเนาะก็จะประกอบให้ตัวนี้ก่อนเนาะขั้นตอนนี้เนาะข้าพเจ้าประกอบตามที่ว่าลูกค้าสั่งเนาะเพื่ออารมณ์นี่เนาะผู้ใดสนใจไปได้สามารถโทรหาได้เนาะคือข้าพเจ้าบอกเลยเนาะตรงนี้ข้าพเจ้าประกอบผิดเลยเนาะปินเบื่อมันจะอยู่ไว้นี่นะให้เบอร์ดีๆเนาะทุกครั้งที่ว่าประกอบเข้าไปเนี่ยมันจะเบรกอยู่ไว้นี่เนาะสังเกตเบอร์ให้ดีๆเนาะมือหนึ่งมันจะผิดพลาดเนาะประกอบตามที่ว่าข้าพเจ้าประกอบเลยเนาะมันจะง่ายเบอร์ตามวิดีโอนี้เลยเนาะเขาตัวประกอบที่ว่าก่อตัวนี้เนาะก็ไก่ตัวนี้เนาะไก่นี่มันจะอยู่ไว้นี่เนาะมันจะอยู่ไว้นี่เนาะอยู่ไหนนี่เนาะเห็นปะมันจะอยู่ไว้นี่เขาจะประกอบให้มันเนาะแต่ละขั้นตอนเลยเนาะทุกการที่ว่าประกอบเนี่ยเขาต้องได้ให้มันผู้ให้มันซื้อเนาะถ้ากรณีบ่ซื้อนี่ถือว่าแล้ววัดเนาะบันติดต่อไปนั่นกันแต่ละขั้นตอนเลยเขาจะประกอบนี่เนาะหลังจากนั้นเอาประกอบเข้าตัวนี้เนาะเบอร์นะให้เบอร์ตามแต่ละขั้นตอนที่ว่าเขาจะประกอบเลยนะมันจะง่ายเนาะบ่ได้ยากคือที่ว่าทุกทางคิดไว้เนาะแต่ผู้ใดเป็นมีประสบการณ์เนี่ยอาจจะยากหลังจากนั้นที่ว่าเขาประกอบแล้วเนี่ยเขาเห็นงานนี้ไปเนาะได้บ่โอเคเนาะขั้นตอนต่อไปก็เอาตัวนี้เนาะตัวนี้มันจะอยู่บนนี้เนาะแบบนี้เนาะหรือว่าตัวนี้บ่จะไปประกอบเข้ากันก็ได้ประกอบตัวนี้ก่อนก็ได้ไปต่อ
หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปหลังจากเขาสุกเข้าแล้วเขาก็เอาตัวนี้ใส่นะประกอบเข้ากันนะประกอบให้ FC ไปเนาะสีที่ว่าสุกเฟสซื้อสุกเฟสไปเขาจะบุกประกอบซะบ่ค่อยมีเวลาไล่นะเขาจะมาระเบียบตามขังของคอลูกค้าเนาะเวลามีจำกัดเนาะส่งอันนี้ใส่ยาผู้ใดผู้ประกอบก็จะเป็นมือคิดก็ได้นะที่ผลที่ว่าเวลาประกอบเราไปอยู่นี่เนื่องจากว่าตัวนี้บ่ได้ใส่นะเดี๋ยวข้าพเจ้าเจอประกอบนะซุกเฟซุกลกตัวนี้นะใส่เข้าไปเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้มันจะอยู่เบอร์นี้เนาะเบอร์นี้เนาะแต่ว่าก็จะใส่ตัวนี้นี่เขาต้องได้ใส่น็อกที่ว่าตัวนี้เนาะน็อกตัวนี้อยู่ในนะบอนี้เนาะอยู่ไหนน็อกที่ว่าเขาเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเนาะตัวนี้เนาะทุกขั้นตัวนี้นี่ปีขึ้นเถอะเนาะใส่เข้าไปในนี้เนาะน้ำจะเอาตัวนี้มาหาใส่ขั้นตอนต่อไปเนาะก็คือบ่เนาะมันเลื่อนไปเลื่อนมันได้บ่เนาะได้แน่นอนเนาะหลังจากนั้นเอาโตโยนะอัพอยู่นี่ให้มาใส่เดี๋ยวตรงนี้ขั้นตอนต่อไปเนาะเขาก็ที่ว่ามาใส่บนนกตัวนี้นะสมมติการประกอบซุฟเฟ่ของตาติโกนี่อาจจะยากมันยากเนาะระดับพอดีเนาะหลังจากนั้นที่ว่าเอานกสองตัวนี้มาหั่นทำทรงเบื่อเนาะอยู่เลยเนาะแต่กรณีเขาบโยนี่ที่ว่าใส่โอลีอยู่ในแฮนด์มันจะบานคนเนาะใส่โอลีตอนหน้ากว่านี้เนาะหลังจากนั้นมาใส่ตัวล็อกก่อนนี่เนาะล็อกก่อนนี่นะน็อตตัวนี้ออกก่อนเนาะเอาน็อตไก่นี่ออกนะเพื่อว่าเนี่ยเพื่อว่าเวลาน่ะเขาใส่ไปตัวนี้นี่มันจะตามได้นี่ใส่บ่ได้เนาะใส่ตัวนี้ก่อนเนาะเบิ้ลไว้แต่ละขั้นตอนเนาะมันจะมีที่ว่ามาใส่เลยเบิ้งขวาเนาะหลังจากนั้นใส่มาบีตัวน้อยเนาะหลังจากนั้นเราสอตัวนี้เนาะหลังจากนั้นที่ว่าใส่นกเข้าไปนกที่ว่าเขาได้เกี่ยวไม้นี่เนาะเห็นปะปีมันได้เนาะประมาณนี้นะจะบ่ได้เงียบเนาะตัวนี้สำคัญให้ใส่นะซอนนกเนาะปกติมันจะมีซอนนกเนาะตัวนี้เนาะมันจะมีเบื้องที่ว่าซอนนกเนาะบ่ว่าเขาหาก็ใส่ให้เด็กบ่เนาะกดเลาะเบิ้ลเนาะมันได้บ่เนาะ
หาแบตระดับพอดีเนาะน็อกตัวนี้มันยาวเพราะเนาะแล้วก็ที่ว่าเปลี่ยนน็อกตัวซ่านใส่เนาะมันจะมีตัวยาวตัวซ่านเนาะยาวพดก่อนมันเบยบางงานเนาะตอนนี้เนาะต่อไปขั้นตอนต่อไปเอานี้ประกอบเข้ากันเลยเนาะตัวนี้หั่นแน่ๆไว้เนาะกรณีบนแน่นี่ถ้าว่ากรณีเขาหาบนแน่นี่ตัวนี้เวลาเขามาใส่ค้างก้อนที่ว่าค่าเทียนนี่มันจะมีกระทบตามมาหลายด้านเนาะถ้าว่ากรณีผู้ใดบ่ใส่ค่าเทียนนี่จะว่าได้เนาะประมาณนี้ขั้นตอนต่อไปเขาก็ที่ว่าเอานี่มาใส่เนาะหรือว่ามาใส่ตัวนี้ก็ได้เนาะใส่หลอดสองข้อนี้เนาะทุกขั้นที่ว่าใส่หลอดสองข้อนี่เขาต้องได้ใส่น้ำมันพอเนาะขั้นตอนต่อไปก็ที่ว่ามีสไตล์อันนี้เนาะหรือว่ามาใส่หลอดสองห้าก็ได้เนาะหลอดสองนี้จะเป็นหลอดสองเกเอเนาะของขับจานนี้เนาะจะให้มันหลอดสองดำเลื่อนเลยเห็นปะหลอดสองที่ขับจะผลิตออกมาเนาะใส่เข้าไปเนาะหลังจากนั้นเอาตัวนี้ตัวอัพหลอดสองนี้มาใส่เนาะสิประมาณนี้นะหั่นนอกให้มันแน่เนาะหั่นไปนี่ใส่ข้าพเจ้าเห็ดค่อยๆให้ไปแล้วปกติข้าพเจ้าเห็ดไว้เนาะแต่อันนี้มาสาธิตให้ลูกค้านะไปเนาะจะซ่าเนาะลำจับที่ว่าปีมาเบอร์นี้เพื่อว่าเวลาทบไปนี่มันจะกระทบบ่ให้กระทบตัวนี้เนาะให้ทบเบอร์นี้เนาะให้ทบเบอร์นี้มันจะมาเต็มเบอร์นี้เนาะทีนี้ตัวนี้นี่ใส่บ่ใส่ก็ได้เนาะถ้าว่าใส่โหมดล็อกนี่เนาะสำหรับที่ว่านะคนเดินขึ้นตัวนี้เนาะตัวที่เปิดอารมณ์ที่ว่าได้มาตรฐานดีนี่ได้มาตรฐานดีที่ว่าเปิดลูกเพจนี่เขาจะบ่ใส่เนาะตัวนี้เนาะเหตุผลที่ว่าบ่ใส่นี่เนื่องจากว่าตัวนี้นี่บ่จำเป็นหลายเนาะเขาจะบ่ใส่เนาะเวลาเอาข้อลมนี้โหลดเบอร์นี้ก็ได้เนาะสมมติว่าเขาเอาคือเบอร์นี้เนาะแต่เขาอย่าโหลดข้อเนาะโหลดตัวนี้ก็ได้เนาะโหลดทางนี้ก็ได้สบายเนาะก็สิประมาณนี้เนาะลามจะเอานะขั้นตอนต่อไปไม่เอาตัวนี้มาใส่เนาะท้ายนี้เนาะมันจะบอกคือตัวของก๊อฟเนาะตัวนี้เนี่ยมาเขียนเนาะตัวคอนเทนต์นี่ผู้ใดซื้อเครื่องอาหารข้าพเจ้าน่าจะพูดดีเนาะเห็นปะประมาณนี้ลามจะเอาน็อกท้ายนี้มาใส่เนาะขั้นตอนต่อไปเนาะตัวนี้เนาะเวทตัวนี้หอมเวทนี้เนาะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้เนาะนี่เนาะไม่จำเป็นเนาะเวลาทำก็คือกันเนาะประมาณนี้เนาะขั้นตอนต่อไปเนาะตัวนี้มาใส่เนาะท้ายนี้เนาะหันเข้าเลยเนาะตัดติโก้อีตัดติโก้เนาะตัวนี้ข้าพเจ้าบ่หันในหลายนะเพราะว่าข้าพเจ้ามาสาธิตให้ดูนะปกติข้าพเจ้าหันนี่นะตัวนี้เอากระเจมาเนาะหรือว่านะเอาตัวรับบิเปมาแล้วก็ทับไปทำมันนะให้ได้หลายก่อนละหนึ่งนะนี่สุดท้ายนะประมาณนี้นะประมาณนี้ท้ายของเอตัติโกเนาะเบอร์นี้701เนาะ701เนาะ QR 701เนาะ
QR นี้ที่ว่าไม่เพื่อก๊อปปี้ได้เนาะทุกๆอันมีหมดเนาะ QR code ตัวนี้เนาะสีประมาณนี้เนาะสีประมาณนี้เนาะไอ้ตัดติโก้เนาะเขาจะมีไซส์ที่ว่าไทยตัวนี้เนาะอัดกบเนาะมันมีทันที่ว่าจะลมได้เนาะประมาณนี้อันนี้ขั้นตอนต่อไปตัวที่ว่าจะได้มาใส่นะที่ว่าหลามนี้เนาะหลามในว่าไทยเนาะให้บ่หลามที่ข้าพเจ้าผลิตเนาะสิประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะให้เบอร์ถัดไปเนาะยังมาทันได้อนามัยสิประมาณนี้หลานที่ว่าเขาจะใส่ให้ลูกค้าทางฝั่งเรานี่เนาะผู้ใดสนใจไปได้สามารถทหารได้เนาะทางของคำเจ้ามีเขาถูกจังเนาะสำหรับเป็นอารมณ์นี่เนาะมาไปได้ทหารไปได้เนาะลูกค้าแต่ละท่านเราคือกันเนาะเขามาคนแต่ละท่านนี่มันคือกันก็จะซื้อตัวได้ศึกษาไว้หลายๆเนาะซื้อมาแล้วก็ประมาณรุ่นนี้รุ่นนั้นเสียเวลาบ่พอเสียการกุศลนี่เติมน้อยก่อนวันนี้นะสุกนะใส่โบตัวนี้เนาะเพื่อว่าเลือกไปเลือกมันได้บ่เนาะเห็นไหมตอนนี้มันเลือกมาได้เนาะเขาออกได้บ่เนาะประมาณนี้เนาะเราจะเอานอกในมาปิดท้ายประมาณนี้เนาะว่ามียายัดไหลนะหมดไปตัวนี้จะเป็นลำ50 เซนติเมตรเนาะค่อนข้างที่ว่ายาวเนาะลำตัวนี้ก็เอาก้อนแล้ว90%เนาะส่วนที่เหลือก็เอาไทยก็มาใส่แล้วเนาะสิประมาณนี้ใครอยากสอบถ่ายอยากสามารถถามเบอร์โทรกับเจ้านี้ได้เนาะอย่าหัวอะไรตาตันเนาะวิดีโอนี้จบจนเท่านี้เนาะขอขอบใจเนาะ